ล่อนกนางแอ่นครับวิธีการล่อนกนางแอ่นของประเทศลาวครับเขาจะเอานกนางแอ่นผูกไว้แล้วก็เปิดลำโพงนะครับเปิดลำโพงพอนกนางแอ่นบินมาก็จะมีนี่ครับคนตบกลางคอยดูนะครับคอยดูเบิ่งเลยครับพี่น้องวิธีการนี่ไงครับปึ๊บเนี่ยพวกนี้ที่อาศัยดึงได้แล้วครับผมเนี่ย2 ตัว 3 ตัวได้แล้ววิธีการล่อนกนางแอ่นครับ